สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวอร์มก็จะมาโชว์นั่นรถตำรวจหรือเปล่าตอนที่วอร์มอัดวิดีโออันนี้อยู่นะก็คือ1 อาทิตย์แล้วนะคะที่วอร์มอยู่บ้านควอรันทีนล็อกดาวน์อยู่ในประเทศอังกฤษนะเมื่อกี้นะคะเหมือนวอร์มเห็นแบบแวบเหมือนมีรถตำรวจแบบมาวนอยู่ข้างนอกนะคะแล้วก็ตำรวจเดินอยู่ด้วยนะข้างนอกมาว่าเดินดูนะคะว่าคนเนี่ยออกไปนอกบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยไหนๆนะคะวอร์มได้อยู่บ้านยาวๆใช่ไหมวอร์มก็อยากจะมาดูแลผิวของวอร์มเองบ้างนะคะคืออยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ดูแลผิวแบบเป็นกิจลักษณะเลยนะวันนี้นะคะวองก็อยากจะมาแชร์ pampering facial skincare routine ให้ทุกคนได้ดูกันนะแบบว่าหน้าแบบสดๆกันไปเลยนะอย่างแรกนะคะที่วอมชอบทำเนี่ยก็คือโกนขนที่แบบว่างอกออกมาตามคิ้วออกมาตามหนวดอะไรงี้นะคะวอมเนี่ยจะทำประมาณเดือนละครั้งนะคะวอมก็จะใช้เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องโกนขนนะคะจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะเพราะวอมซื้อมานานแล้วนะแต่วอมจะขึ้นชื่อของเครื่องนี้ให้ดูนะคะมันจะเป็นแบบสไตล์ facial pencil นะคะคือมันก็จะเป็นหัวเล็กๆอย่างนี้นะคะบนแบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างบนหัวนี้นะคะซูมใกล้ๆนะว่าอยากจะให้เห็นว่าคิ้ววอมนี่แบบออกมาเป็นอย่างนี้แล้วนะรู้ว่าสาวๆเห็นไหมนะแต่แบบมันจะเห็นแบบว่าเป็นสีเทาๆใช่ไหมเดี๋ยววอมจะมาจัดการมันก็จะมีเสียงหน่อยๆนะเป็นเสียงโกนนะเนี่ยออกไปหมดเลยนะเนี่ยนะคะวอมจะขึ้นโกนขนไปตรงนี้เลยนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันงอกจนถึงมาตรงนี้นะแล้วพอมาถึงตรงหนวดนะคะวอมก็จะเม้มปากนะที่จะแบบให้ได้หมดทุกองศานั่นเองนะคะแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอดูเก็บความเรียบร้อยนิดนึงวอมก็จะมาใช้แหนบนะว่าดูซิว่าตรงไหนข้าพเจ้าพลาดไปผิดพังพลาดไปมีวอมพลาดไปตรงนี้นิดนึงนะรู้สึกว่าเหมือนทำคิ้วตัวเองแหว่งไปนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็งอกแหละคือสาวๆฝรั่งบางคนนะคะเขาชอบโกนขนแถวๆตรงนี้นะแต่คือวอมคิดว่าถ้าโกนขนแถวๆตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วมันอาจจะแข็งได้วอมก็เลยไม่ทำนะคะวอมปล่อยให้ตรงนี้เป็นธรรมชาติไปนะหลังจากนั้นนะคะวอมก็จะชอบมาใช้สครับนะพอโกนอะไรเสร็จทุกอย่างบนหน้านะนี่นะคะวอมก็จะมาใช้ของสมูทโตะนั่นเองนะคะสครับเจลลี่วาดหางจระเข้นั่นเองนะคะแล้วก็มีเกิดเทศอยู่ด้วยนะโคตรน่ารักเลยอะวอมนะชอบแพคเกจจิ้งของสมูทโตะอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันแบบน่ารักมากคือวอมแบบชอบการดีไซน์ของเขาดูน่าใช้น่าสะสมอ่ะมันก็จะมีบีบนิดนึงนะคะใส่ฝ่ามือคือบางคนนะคะชอบสครับหน้าก่อนทำอะไรทั้งสิ้นนะแต่คือวอมชอบสครับหน้าหลังจากโกนขนนะคิดว่าขั้นตอนเนี่ยน่าจะกลับด้านกันซะมากกว่าแต่ไม่รู้สิวอมชอบทำแบบสเต็ปอย่างเงี้ยสครับอันนี้นะที่วอมชอบอย่างหนึ่งคือแบบว่ามันไม่ระคายเคืองหน้านะเวลาวอมลงสครับนี้นะคะวอมก็จะแบบใช้แบบวนๆอย่างนี้นะสเต็ปนี้วอมจะใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าวอมอยากจะให้แบบมันไปทั่วทุกผิวหน้าจริงมีหลายคนสงสัยนะคะว่าที่ล็อกดาวน์ที่อังกฤษเนี่ยมันเป็นยังไงนะตอนช่วงโควิดระบาดในช่วงนี้นะก็อยากบอกว่าเงียบมากข้างนอกนี่ก็เงียบใช้ได้เลยแหละเพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยถ้าออกไปแล้วแบบตำรวจจับได้ใช่ไหมก็จะมีการปรับเงินนั่นเองนะคะก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าออกไปนะเพราะว่าวนสครับทั่วใบหน้าแล้วนะคะวอมก็จะทิ้งไว้1 นาทีนะคะให้แบบว่าพวกวิตามินที่อยู่ในเจลเนี่ยซึมซับเข้าไปในผิวก่อนนะก่อนที่วอมจะไปล้างหน้านะเอาละ1 นาทีแล้วเดี๋ยววอมขอตัวไปล้างหน้าแป๊บนึงนะคะโอเคกลับมาแล้วต่อมานะคะวอมก็จะมามาร์กหน้านะโดยแบบว่าแผ่นมาร์กหน้านั่นเองนะคะมาร์กหน้าที่วอมจะใช้นะคะก็คือจากของแบรนด์ Look at Me นั่นเองนะคะวอมนะคะสั่งแผ่นมาร์กหน้านี้นะคะมาจาก Amazon นั่นเองนะก็มันจะมาเป็นแพ็ค12 อันมั้งโหลนึงอะ
ในโหลนึงนะคะที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายสูตรอยู่นะแบบว่ามี energetic นั่นเองนะคะแล้วก็มีอันที่แบบ purifying refreshing ก็จะมีแบบนี้ด้วยนะทำให้ผิวแบบสมูทขึ้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยวอร์มจะมาใช้อันนี้นะจะมาเป็น raccoon นั่นเองนะคะความ moisture raccoon นะแบบเหมาะสำหรับผิวขาดน้ำอะไรเงี้ยแบรนด์นี้นะคะมาจากเกาหลีนะแต่ว่าวอร์มเนี่ยสั่งมาจาก Amazon นะอาจจะถูกกว่าในเว็บอื่นอะไรเงี้ยที่แบบสำหรับขายเครื่องสำอางเกาหลีโดยเฉพาะแต่คือพอดีว่าวอร์มไปเจอบน Amazon นั่นเองนะคะแล้ววอร์มก็มี Amazon Prime นะก็เลยส่งเร็วอะไรอย่างนี้มาสก์นะคะก็จะเป็นมาสก์ธรรมดานะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มีลายขอแอบดูกระจกแป๊บหนึ่งให้ครอบคลุมทั้งหน้านะพยายามลูบให้มันแนบชิดกับผิวเลยนะปัญหาของวอลอย่างหนึ่งนะตรงที่พอตอนมาร์กหน้าเนี่ยจมูกไอ้ตรงแถบจมูกนะคะของวอลเนี่ยมันจะครอบไม่มิดนะเพราะว่าจมูกวอลใหญ่นิดนึงนะส่วนใหญ่นะคะวอลก็จะทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะบนใบหน้าแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยวอลก็จะชอบไปดูแบบซีรีส์หรือว่าตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยตอนแรกนะคะวอลเห็นบน Amazon เล่นๆนะแล้ววอลก็แบบมาสิมันน่าสนใจวอลก็เลยซื้อมาแล้วก็พอมาลองใช้วอลเนี่ยลองใช้ได้ประมาณเดือน 2 เดือนแล้วแหละโดยเฉพาะช่วงที่แบบว่าฤดูหนาวนะช่วงธันวาคมมกราอะไรเงี้ยผิวของวอลตอนนั้นนะแห้งมากเลยแต่ว่าพอมาลองใช้อันนี้เนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะล้างหน้ามาแล้วนะคะผิวก็นุ่มขึ้นมากแล้วนะเพราะว่าก่อนนอนนะคะวอมก็จะมาชอบใช้ตัวนี้ตบท้ายนะคะก็คือ Laneige นั่นเองนะคะ Skin Care Water Sleeping Mask นะสาวหลายๆคนน่าจะรู้จัก Sleeping Mask ตัวนี้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันดังพอสมควรนะความชอบใช้มาสก์ตัวนี้นะคะเพราะว่าแบบว่าชอบทาอะไรทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วก็ไปล้างหน้าอีกทีตอนเช้านั่นเองนะคะวอมชอบ Sleeping Mask ตัวนี้ตรงที่ว่ามันล็อกผิวได้ดีมากนะคะคือแบบพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยหน้าวอมก็ยังแบบผิวเนียนนุ่มถึงอากาศจะหนาวขนาดไหนอะไรเงี้ยวอมจะเกลี่ยแบบสไตล์นี้นะก็ถือว่าเหมือนแบบประมาณว่านวดหน้าไปด้วยเลยนะคะมันทำให้รู้สึกแบบผิวชุ่มฉ่ำรีเฟรชมากอะไรเงี้ยสุดท้ายนะคะท้ายที่สุดจริงๆนะก็คือมาร์กตรงตาช่วงนี้นะคะวอมชอบใช้ตัวนี้นะของ Dior Hydra Life Cooling Hydration Sorbet Eye Gel หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะขวดเล็กๆเอามาบีบตรงปลายนิ้วนะแตะนิดนึงใช้นิ้วเกลี่ยหน่อยเอาละค่ะก็เสร็จเรียบร้อยกับ Pampering Facial Skincare Routine ของวอมนะคะคืออันนี้เนี่ยเป็น Skincare Routine ที่วอมแบบชอบทำเดือนละครั้งอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าสาวๆจะชอบวิดีโอ Skincare Routine อันนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครมี Face Mask อันไหนที่แบบวอมควรที่จะใช้หรือว่าแบบว่ามีอะไรที่แบบสาวๆคนอื่นแนะนำอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะหวังว่าทุกคนจะอยู่บ้านปลอดภัยกันนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันนะคะถึงจะอยู่บ้านก็เถอะแต่ว่าเราก็สามารถออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ในบ้านได้เนาะอย่าลืมล้างมือแล้วก็กินอาหารดีๆกันนะคะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ